ได้มีพิธีเปิดห้องการบริษัทสวิสอินโดเวิลด์ทรัสต์อินเตอร์เนชั่นแนลออร์บิทอย่างเป็นทางการในตอนเช้าของมื้อนี้และพร้อมเดียวกันนั้นก็ยังได้มีพิธีเซ็นสัญญาการร่วมมือระหว่างองค์การสวิสอินโดกับบริษัทดังกล่าวในตอนเช้าของวันที่5พฤษภาคม2015ที่บ้านธาตุหลวงกลางเมืองไสเสถานนครหลวงเวียงจันทน์ได้มีพิธีเปิดห้องการและเซ็นสัญญาการสนับสนุนระหว่างบริษัทSwiss Indo World Trust International Orbit และองค์การ Swiss Indo World Trust International Orbit เข้าร่วมในพิธีมีท่านภูเวียงพงษาตั้งหน้ากระทรวงอุตสาหกรรมและการค้ามีท่านเจ้าเมืองเมืองไสเสถามีท่านเอกอัครราชทูตอินโดนีเซียประจำลาวมีผู้ตั้งหน้าจากกระทรวงต่างๆพร้อมด้วยแขกที่ถูกเชิญทั้งภายในและต่างประเทศท่านศรีสมัยไสยสอนผู้อำนวยการบริษัท Swiss Indo World Trust International Orbit ได้ขึ้นกล่าวรายงานถึงความเป็นมาของการสร้างตั้งบริษัทดังกล่าวได้สร้างตั้งขึ้นตามใบอนุญาตของกระทรวงอุตสาหกรรมและการค้ามีหน้าที่เป็นตัวแทนหรือผู้ตั้งหน้าขององค์การสวิสอินโดอยู่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวบริษัทดังกล่าวเปรียบเหมือนช่องทางใหม่ให้แก่ทุกภาคส่วนทางภาครัฐและเอกชนในการเข้าถึงการสนับสนุนทางด้านทรัพยากรมนุษย์เช่นนักวิทยาศาสตร์ครูอาจารย์นักเชี่ยวชาญนักประดิษฐ์และมีการร่วมมือกับองค์การจัดตั้งสากลทั้งภายในและต่างประเทศเพื่อศึกษาความเป็นไปได้เกี่ยวกับเวียกงานพัฒนาแบบยืนยงในโครงเขตและทุกแขนงการเพื่อนำเสนอถึงรัฐบาลในการร่วมมือกันในโอกาสดังกล่าวท่านศรีสมัยไสยสอนผู้อำนวยการบริษัท Swiss Indo World Trust International Orbit ได้ให้รู้เกี่ยวกับจุดประสงค์และหน้าที่ของบริษัทตื่มอีกว่าอิงตามนโยบายของภาครัฐมาเนี่ยอย่าลืมผมเคยบอกว่าพวกเฮาทุกภาคส่วนทุกขันอยู่ภายในและต่างประเทศคนลาวพวกเฮาทุกคนต้องระดมแรงขึ้นทั้งภายในและต่างประเทศเพื่อเขามาพัฒนาสร้างสร้างประเทศชาติบ้านเมืองของเราฉะนั้นพวกเฮาก็เป็นพลบทบาทหนึ่งในการซอกแสวงหาแรงขึ้นเพื่อเขามาพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองของปัจจุบันนี้ฉะนั้นแม้แต่ประเทศที่เจริญแล้วในโลกหรือว่ากำลังพัฒนาล้วนแต่การซอกแสวงหาแรงขึ้นเพื่อเขามาพัฒนาประเทศตัวเองด้วยทุกรูปแบบและถูกต้องตามระเบียบกฎหมายของประเทศนั้นๆเนาะฉะนั้นพวกเขาก็เป็นจุดประสงค์หนึ่งอยากประกอบส่วนเนาะอยากประกอบส่วนเพื่อดึงดูดแรงขึ้นจากต่างประเทศเนาะโดยเฉพาะประเทศพวกเขาทุกมื้อนี้ก็มีความสำคัญหลายในการที่จะเข้าเป็นสมาชิกนั่นเอิ้นว่าสมาคมเศรษฐกิจอาเซียนนี่พวกเขายิ่งต้องสร้างความพร้อมให้มันมีความเพียบพร้อมเนาะฉะนั้นพวกเขามีหยังพร้อมแล้วบ่ที่พวกจะเดินไปสู่เวียกงานตัวนี้เนาะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันเหี่ยวห้องถึงทึนนอนทั้งนั้นเนาะทึนนอนทั้งนั้นฉะนั้นข้าพเจ้าอยากเหี่ยวห้องมาบรรดาองค์การภาครัฐเนาะหรือว่าการนำทุกขันยังให้สร้างความสนใจมาให้พวกข้าพเจ้าได้ยังให้สร้างวิธีสร้างความให้เห็นความสำคัญของพวกเขามียังจะสวยผลักดันพวกเขามียังจะเฮ็ดให้พวกเขาเดินไปสู่ผลสำเร็จอย่างแท้จริงนั้นต้องเหี่ยวห้องให้บรรดาภาครัฐพวกเขาต้องเข้ามามีส่วนร่วมนี่เป็นบัตรเข้าทำอิฐและเป็นขีดหมายอันสำคัญต่อกับแผนงานแบบยืนยงเพื่อนำผลประโยชน์มาสู่ประเทศชาติเขาเปิดครัวใช่เขามากเขาเปิดลงท่าเลยชิ้นพกอีกก่อนbetween Swiss Indo World Trust International Orbit from the international side. ผู้มีอำนาจเต็มแห่งประเทศอินโดนีเซียประจำลาวก็ได้เป็นเกียรติเข้าร่วม Please also welcome the Excellency International Orbit ก็ได้เป็นเกียรติเข้าร่วม Also please welcome Mr. Sisaman ลาวบรรดาหัวหน่วยธุรกิจสื่อมวลชนพร้อมด้วยแขกที่มีเกียรติก็ได้เป็นเกียรติเข้าร่วมในงานครั้งนี้ขอเสียงตบมือสมเสย Also please welcome guests including the media and press also please welcome
และในโอกาสที่สมัยเซนสอนอำนวยการบริษัท Service Indo World Trust International Orbit ให้เกียรติขึ้นกล่าวถึงจุดประสงค์ก่อนหนึ่งวิทย์ขอเยี่ยมทานผู้เวียงพงษาและทานถนอมทำทองท่านรัฐมนตรีผู้เวียงพงษาตั้งหน้ากระทรวงอุตสาหกรรมการค้าที่แฝงและนับถือเนาะเกี่ยวกับการนำภาครัฐผู้ตั้งหน้าทูตต้นทูตองค์การจัดตั้งสากลผู้แทนและแขกที่ถูกเชิญข้าพเจ้ารู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งและยินดีต้อนรับต่อการเข้าร่วมงานเปิดบริษัทService Indo World Trade International Orbit ที่ถูกเชิญบริษัท Service Indo ได้สร้างตั้งขึ้นในไต้หวันวิญญาณของกระทรวงการยื่นตั้งทางอากรจากกระทรวงการเงินฉบับเลขที่2696ทับดาวรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวองค์การตั้งอยู่เมืองซิลิคอนประเทศอินโดนีเซียองค์การดังกล่าวเป็นองค์การคุ้มครองให้รักษาตั้งบริษัทสวิตอินโดขึ้นแล้วจะได้ดำเนินหน้าที่ของรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเป็นประเทศทมิตรที่เข้าถึงองค์การสวิตอินโดเป็นอย่างต้องใส่ทรัพย์สินดังกล่าวเพื่อให้ไทยถูกต้องตามกฎหมายองค์การเพื่อเป็นตั้งหน้าเพื่อสะดวกให้การประสานสมทบนำกิจสังคมอำนาจอธิปไตยให้มีความเข้มแข็งทวงทันกับประเทศที่เจริญในโลกเพื่อหนึ่งตัวหน้าผู้แทนภายในและต่างประเทศสาวะการปฏิบัติหน้าที่ของตัวมูลและประสานสมทบกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องของรัฐบาลเกิดเข้ามามีส่วนร่วมวินาทีนี้เป็นต้นไปที่ฮาโตะโนโกโรประธานใหญ่องค์การ Service Indo World Trust International Orbit ให้เกียรติขึ้นมีคำเห็นและกล่าวถึงจุดประสงค์ Orbit from Indonesia to give a speech and provide objective and have a This critic, ladies and gentlemen, my life is not my own and belong to a group. History has been altered and hidden from destruction. This can be remedied. This is the global inheritance that is promised to the people of the world, and I am the new work of the global renewal will be initiated by and a woman will receive a guaranteed amount of living expense that will as in accordance with law and understand this great work. I give blessing to all if you say yes loud. And we invite the world to come and claim your inheritance. Thank you very much. จะเป็นข้างเข้าในของแขกของเราบทภาษาของคนกระสีค่อนข้างจะว่าเป็นลักษณะกลมรวมและสุภาพท่านก็จะเป็นบทภาษาที่มีความหมายคล้ายเคียงกัน Service Indo World Trust International Orbit ที่ได้ให้เกียรติขึ้นมีคำเห็นและก็กล่าวถึงจุดประสงค์ของอินโดนีเซียและทางบริษัทService Indo World Trust International Orbit ของอยู่ประเทศลาวเขาจะมีการเซ็นสัญญาร่วมมือและณโอกาสนี้ขอถือเป็นเกียรติเรียนเชิญอีกครั้งหนึ่งทานศรีสมัยสัญญาสอนผู้อำนวยการบริษัท Service Indo World Trust International Orbit และพนักงานซุกิฮาโตะโนโกโรประธานใหญ่องค์การ Service World Trust International Orbit ให้เกียรติขึ้นร่วมพิธีเซ็นสัญญาขอเรียนเชิญ Suki Haruto, the president of the Service Indo. Now, for the next program, we will. Yeah, the signing ceremony will be represented by Mr. Sisamai Sayason and Mr. Suki Hatonos. เจ้าและในโอกาสที่ขอที่เป็นเกียรติเรียนเชิญบรรดาการนำพักหน้าที่เข้าร่วมในงานคือความเป็นสักขีพยานในพิธีเซ็นสัญญาในครั้งนี้ขอเรียนเชิญทานผู้ตักหน้าจากกระทรวงอุตสาหกรรมและการค้าและขอเรียนเชิญทานเจ้าเมืองไซเซธาพร้อมด้วยทานทูตอินโดนีเซียให้เกียรติขึ้น
ความเป็นสักขีพยานของยันเซิร์น We would like to welcome all guests, the senior delegations of ประธานเขตผู้พิจารณาที่เข้าร่วมในงานลุกขึ้นนอนและการตบมือเป็นจังหวะในพิธีที่มีความหมาย Ladies and gentlemen, please raise and praise all together for the signing. ขอเสริมประธานเขตผู้พิจารณาตบมือเป็นจังหวะเราให้กับการเป็นสัญญาณแรกทางนี้ Ladies and gentlemen, please congratulate the signing ceremony. This is the opening of the global change, which started from here, from Laos. President of Shishindo and the director of Shishindo Company, Laos has signed the memorial on operations event.ขอเสียงตบมืออีกครั้งหนึ่งให้กับที่เซ็นสัญญาบนความหมายความสำคัญที่ระหว่างทางองค์การสวิสอินโดและทางบริษัทสวิสอินโด Yes, now the signing has been completed and let's celebrate it. เป็นการร่วมมือกันระหว่างทางสองภาคส่วน This is a significant event that to signify and to give a signal to the world that we now have begin our cooperation. ประธานแคปมิเกียร์และนอกจากที่จะมีพิธีเซ็นสัญญาแล้วตอนนี้เพื่อเป็นสัญลักษณ์ให้การ Council. Make a guess. M1. For prepared guys. This is counter-terrorism unit. Bank protection. But private agreement. 1 until 5. Union Bank of Switzerland. Now in here, principal this is as the official from delegate to the world principal 253 countries before.
Thank you very much to all audience here and people, delegate from Indonesia, and I am in here principal in the name of the kingdom from Majapahit, Mataram, Anyokorwati, Surakarta, Hadiningrat. Bapak Wisnu, saya berdiri di sini mewakili saudara-saudara kalian, mewakili institusi-institusi internasional, dan tidak penting untuk tahu siapa saya. Yang terpenting apa yang saudara hari ini dan kelak akan bersama. Mungkin kita akan bertemu di Keraton Surakarta Hadiningrat segera setelah acara ini, dan bersama keluarga besar Indonesia untuk kembali disatukan. Terima kasih atas kehadiran Bapak Wisnu. Thank you very much to all audience here. And this is protection to the low PDL and to all the planets, because this is the authorization of the military order planet and the people for closer slavery system in this planet. Thank you very much, Mr. Sayashone. I am from Indonesia. Thank you in the name of the people of Indonesia and the President from Indonesia, principal, under my responsibility, principal to the multinational, because it is responsibility about the founding fathers, 25 countries principal to protect this planet. This is the keyword of our mission. Please use it. ข้าพเจ้าเกิดที่บุกไปอย่างไรเนาะเพราะว่ารายละเอียดเกิดไปตามหลังว่าอันนี้เป็นนอกรายการเป็นรายการเสริมแต่ว่าที่สำคัญที่จะบอกทานผู้ว่านี่คือหลักฐานเพื่อแสดงถึง 24 principal multiple currency อยู่ในกองนี้เป็นต้นแบบของเงิน25ประเทศเนาะที่เป็นสัญลักษณ์ของการก่อตั้งองค์การของพวกข้าพเจ้าและข้าพเจ้าขอมอบกองนี้ซึ่งเป็นกองที่มีความหมายเพราะกองนี้เป็นกองที่ว่าให้การคุ้มกันนอกให้การปกป้องสิทธิประโยชน์ของประชาชนและของทุกประเทศในโลกโดยเฉพาะแมนกองนี้มันภายใต้หน่วยงานของ CTU เนาะหน่วยงาน Counter Terrorist Unit เป็นหน่วยงานต้านการก่อการร้ายสากลซึ่งได้มอบภารกิจนี้และปกป้องภารกิจนี้ให้แก่ทางประธานเนาะในการดำเนินการธุรกรรมทุกอย่างนะครับในทางงานทุกอย่างอยู่ในโลกให้กับบรรดาประเทศที่สนใจจะเข้าร่วมมือ and this is as the official birth certificate share 1 quintil ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพิธีที่มีความสำคัญสำหรับอินโดและบริษัทอินโดโรจัสอินเตอร์เนชั่นแนลออฟฟิศอยู่ในประเทศลาวในการที่เขาร่วมเป็นสักขีพยานในครั้งนี้